I don't have social media. จะเป็นผัดไทยต้มยำกุ้งก็เมนูอันนี้เบสเซลเลอร์อาจารย์นี่แหละรสอาจารย์เนี่ยอันนี้ใส่ไข่เจียวชอบก็เอาตัวชอบ อ
จิ้มหนึ่งค่ะไม่มีแบบนี้ทำไมไม่ใช่แล้วก็มาวางนี้ต่อที่จะวางพวกได้เลยค่ะ สวัสดีครับเชิญข้างในนะครับสวัสดีครับเชิญข้างในเลยนะครับสวัสดีครับเชิญครับ